สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ V Tattoo You ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนลำดับการฝึกนะครับเวลาคุณจะหัดสักหนังเทียมเนี่ยว่าเราจะฝึกนะครับอย่างไหนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็อันไหนท้ายที่สุดนะครับหรือว่ายากสุดเนาะอันนี้จะเรียงตั้งแต่อันที่ฝึกง่ายนะครับแล้วก็เป็นไวแล้วก็มีประโยชน์นะครับเป็นอันดับแรกนะครับก็คือผมจะเรียงไปเรื่อยๆเนาะ โดยการฝึกเนี่ยมันจะฝึกเพื่ออะไรนะครับอันนี้คือหลายคนต้องเข้าใจนะครับว่าเราฝึกไปเพื่ออะไรนะครับแล้วฝึกไปใช้ยังไงนะครับก็คือเข้าใจแหละว่างานสักมันมีพื้นฐานไม่กี่อย่างนะครับแต่ว่าเวลาเราหัดสักเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติว่าเราโฟกัสไม่ถูกเนี่ยการที่คุณหัดนะครับหัดไปเรื่อยๆเนี่ยคือมันจะทำให้คุณเก่งช้านะครับ ที่คุณเก่งช้าเพราะว่าคุณไม่เข้าใจนะครับว่ามันต้องฝึกแค่ไหนนะครับแล้วก็แค่ไหนควรจะพอแค่ไหนก็ดีแล้วนะครับบางคนเสียเวลาฝึกไปเยอะมากนะครับแต่ว่ามันเปล่าประโยชน์นะครับคือมันไม่ได้อะไรกลับมาเพิ่มนะครับมันแค่ได้แค่ช่วงแรกๆเนาะแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าฝึกต่อไปเพื่ออะไรนะครับโดยในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าในการฝึกแต่ละอย่างเนี่ยมันได้อะไรนะครับในการฝึก โอเคเรามาเริ่มลำดับแรกเลยนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ว่ายากสำหรับมือใหม่นะครับก็คือการเดินเส้นนะครับโดยในการเดินเส้นเนี่ยคือมันก็รูปแบบมันไม่ได้ยากนะครับอันนี้ผมจะทำรูปแบบให้ดูก่อนนะครับแล้วผมจะบอกว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับโดยในการลากเส้นนะครับเราจะลากประมาณเนี่ยสามารถลากยาวกว่านั้นได้นะครับแต่สิ่งที่ผมแนะนำนะครับไม่ควรจะลากสั้นเกินไปนะครับ หรือลากยาวมากๆกรณีที่แบบลากยาวมาอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่ายาวเกินไปนะครับที่จะดีเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับคือเวลาเราสักจริงเนี่ยให้ทิ้งน้ำหนักตรงที่ข้อมือเนาะแล้วเราก็กดลากนะครับอันนี้คือลากลงมาก่อนนะครับความยาวประมาณนี้นะครับเนี่ยกำลังดีนะครับแล้วเราก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือลากเส้นตรงก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะลากเส้นนอนครับโดยเส้นนอนเนี่ยคุณสามารถลากทับตรงนี้ได้เลยนะครับคือคุณสามารถลากไปอย่างนี้ได้เลยนะครับคุณไม่ต้องมาทำอีกช่วงหนึ่งนะไม่ต้องนะครับคือคุณทำทับไปเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องกินพื้นที่เนาะไอ้พวกเส้นทะแยงก็เหมือนกันนะครับคือสมมุติว่าคุณลากเส้นนอนไปแล้วฟืบเนี่ยลากเต็มไปหมดแล้วแล้วคุณจะทำเส้นทะแยงนะครับคุณก็เนี่ยทำลงไปในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าหนังเทียมเนี่ยเราซื้อมาเพื่อฝึกนะครับเนี่ยผมแนะนำว่าคุณทำไปเลยนะครับมันจะทับกันยังไงก็ช่างนะครับ พยายามเดินให้มันห่างๆหน่อยประมาณเนี้ยคุณก็เนี่ยเดินไปเลยจนสรุปมันสานกันเนี่ยคือในการหัดเดินเส้นอย่างเงี้ยเราไม่ได้ต้องการเส้นที่มันตรงนะครับอันนี้ผมต้องอธิบายก่อนว่าเวลาคุณหัดเดินเส้นเนี่ยสมมติคุณซื้อเครื่องสักมาเนี่ยแล้วคุณมาหัดสักเนี่ยครั้งแรกที่คุณควรโฟกัสนะครับการโฟกัสนะอันนี้ผมจะเขียนลงไปในกระดาษนะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวกับความตรงความนิ่งอะไรเลยนะครับแต่อยู่ที่สักติดไม่ติดนะครับสักติด หรือไม่ติดนะครับอันนี้คุณจำไว้นะครับในการเดินเส้นชุดแรกเนี่ยไม่ว่าคุณจะฝึกกี่ชุดก็ตามชุดแรกเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสเนี่ยก็คือการสักติดหรือไม่ติดนะครับถ้าสมมติว่าไม่ติดเนี่ยคือแปลว่าคุณเนี่ยยังกดความลึกยังไม่พอนะครับในเรื่องความลึกเนี่ยคือคุณสามารถไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับผมมีอธิบายไว้อยู่นะครับเพราะว่าสักติดไม่ติดเนี่ยมันมีอยู่ที่ความลึกนะครับสาเหตุมันนะครับก็คือหมึกไปไม่ถึงชั้นนะครับ ชั้นความลึกมันมันก็สักไม่ติดนะครับอันนี้คือสาเหตุเดียวนะครับสาเหตุง่ายๆนะครับดังนั้นคุณก็ควรจะกดให้มันลึกขึ้นนะครับแต่ว่าอย่าลึกเกินเนาะปกติหนังเทียมเนี่ยมันจะมี1 มิล2 มิล3 มิลนะครับโดยปกติเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำผมจะแนะนำ2 มิล3 มิลขึ้นไปนะครับเพราะเวลาเราสักคนจริงเนี่ยเราจะสักลงไปความลึกชั้นผิวเนี่ยประมาณ1 มิลนะครับ อันนี้คือทั่วไปเนาะดังนั้นเราไม่ควรเอาหนังเทียม1 มิลมาหัดสักนะครับเพราะว่าต่อให้สักติดแต่พอไปสักคนจริงคุณจะไม่กล้าจิ้มเข็มนะครับนี่คุณต้องระวังนะครับในการเลือกหนังเทียมเนาะคราวนี้มาตรงนี้ต่อนะครับเส้นพอเรา
เนี่ยเราโฟกัสตรงที่สักติดไม่ติดนะครับ คุณจะลากไปเท่าไหร่ก็ได้หนังเทียมนั่นนะลากจนกว่าจะพอใจอ่ะอันนี้คือทั่วไปเลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าพยายามลากจนมันติดสม่ำเสมอนะครับ สมมุติว่าเนี่ยสมมุติว่าเป็นการลากลงเนาะลากลงอย่างเงี้ยถ้ามันติดสม่ำเสมอเนี่ยคุณลองลากไปสักอีก4-5 เส้นเนี่ยแล้วก็ลองทั้งเส้นทะแยงเส้นนอนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันติดสม่ำเสมอแล้วเนี่ย อันนี้ก็ควรจะพอได้แล้วนะครับในการฝึกลากเส้นเนาะเพราะในการลากเส้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องลากตรงนะครับเราไม่ได้ไปแข่งเส้นตรงกับใครเนาะอันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าคุณมาหัดสักเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องสักให้ติดก่อนนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับโดยการลากเส้นเนี่ยคือมันจะเช็คง่ายนะครับว่าติดไม่ติดเพราะว่าเวลาคุณลากมาปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่ติดคุณจะเห็นเลยถ้ามันติดคุณก็จะเห็นเลยหรือว่าถ้ามันแหกเนี่ย คุณก็จะเห็นเลยว่าหนังเทียมมันเหมือนลักษณะโดนคัตเตอร์กรีดอ่ะมันจะยุบไปหรืออะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่าไฟแรงนะครับเรื่องไฟคุณก็ลองไปศึกษาดูนะครับคราวนี้ถ้าสมมุติว่าสักติดแล้วนะครับแล้วถ้าคุณมีเวลาเหลือนะสมมติว่าคุณนึกละคุณฝันเวลาคุณไปนอนฝันแล้วว่างานคุณจะเป็นงานเส้นงานญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยคุณก็หัดเส้นไปเลยก็ได้นะครับหมายถึงว่าคุณจะหัดเดินเส้นให้มันตรงนะครับ หัดเดินเส้นให้มันพิ้วเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าคุณสักติดแล้วเนี่ยคุณควรจะไปหัดอย่างอื่นนะครับ ไม่ควรจะหัดอย่างใดอย่างหนึ่งอันเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับ ต่อให้คุณเดินตรงมากแค่ไหนนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่างานสักไม่ได้มีแค่งานเดินเส้นนะครับ ยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณเป็นช่างมือใหม่เนี่ยคุณจะเอาแค่งานเส้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณต้องมีทักษะพื้นฐานหลายอย่างนะครับคราวนี้สักติดแล้วสมมุตินะสักติดแล้วเส้นตรงแล้วด้วยสิ่งต่อไปนะครับที่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปสิ่งต่อไปเนาะผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีคนมักถามผมนะครับก็คือลูกศิษย์ผมเนี่ยถามว่าในการเดินเส้นเนี่ยเราจะใช้เข็มเบอร์ไหนนะครับ ผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับ คือเข็มที่ผมไม่แนะนำนะครับในการฝึก ถ้าคุณจะฝึกเอาจริงนะ ผมไม่แนะนำเบอร์3เบอร์5 RL นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปใช้เบอร์ RS นะครับ3 RS 5 RS อะไรพวกนั้นนะครับ เป็นเบอร์ที่เป็นเข็มที่มันปลายไม่กระจุก ถ้าเป็น RL เนี่ย RL เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปลายมันจะแหลม มันจะมาประกบกันนะครับ ส่วน RS นะครับคือปลายมันจะตรงๆอย่างนี้นะครับอันนี้ RL เนาะอันนี้ RS นะครับคือเวลาคุณหัดเดินเส้นเนี่ยถ้าเป็นเบอร์3เบอร์5อะไรพวกนี้คือมันสักติดง่ายนะครับมันสักติดง่ายแต่แค่ว่ามันอาจจะเบี้ยวอันเนี้ยคือแต่ถ้าเป็น RS เนี่ยมันจะสักติดยากนะครับมันจะสักติดยากกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าคุณหัดจนมันสักติดจนอิ่มเนี่ยถ้าคุณกลับมาสัก RL เนี่ยคือหมูเลยนะครับมันกลายเป็นเข็มที่มันง่ายๆเลยนะมันหมูเลยเพราะว่า RS เนี่ยยากกว่า มันยากกว่าตรงไหนก็คือทิศทางนะครับเวลาสมมติว่าเส้นลอกลายมาตรงๆอย่างเงี้ยถ้าคุณลากอย่างเงี้ยเหมือนเขียนหนังสือเหมือนที่ผมลากให้ดูนะคือมันจะไม่อิ่มเลยคุณต้องทำให้ทิศทางเนี่ยมันมาทิศทางเดียวกันนะครับหรือคุณอาจจะต้องตั้งเข็มหน่อยเนี่ยตั้งเข็มกดลงอะไรพวกเนี้ยนะครับคือมันจะฝึกทิศทางนะครับฝึกการควบคุมมือนะครับมันได้ฝึกเยอะกว่า RL นะครับ RS อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับคือหลังๆผมก็ให้ลูกศิษย์ผมฝึกแบบนี้ ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าฝึกอะเป็นช่างสักอะมันไม่ใช่ว่าฝีมือแค่พอได้แล้วจะไปสักเนาะสำหรับผมนะมันต้องแบบเก่งระดับหนึ่งอะคุณถึงจะไปสักคนอะเพราะไม่งั้นนะช่างที่เขามาแก้หลังคุณเนี่ยคือมันลำบากนะครับคือผมอะโดนงานแก้บ่อยนะอันนี่ผมจะบ่นให้ฟังดังนั้นคือผมจะสอนลูกศิษย์ผมจนแบบว่าแม่งต้องเก่งสักอย่างสองอย่างแล้วค่อยไปสักนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีคนให้สักก็สักไปเถอะแล้วก็แก้ให้เขาด้วยนะครับโอเคต่อมานะครับสมมุติว่าสักฝึกเก่งแล้ว RS เก่งแล้ว RL เก่งแล้วนะครับต่อมานะครับก็คือการถมดำนะครับคือในการเดินเส้นเนาะบอกไปแล้วนะครับมันคือฝึกการสักติดไม่ติดนะครับถ้าเป็น RS ก็จะควบคุมมือนะครับทิศทางการเดินเส้นการเอียงเข็มนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการควบคุมนะครับ คือทำมือให้ชินนะเออพอมือชินปุ๊บก็จะเป็นการถมดำนะครับในการถมดำเนี่ยมันจะต่างจากการฝึกอันโบนหน่อยนึงคือมันใน
ในความเป็นจริงสำหรับผมนะฝึกถมดำมันไม่ได้ยากครับการฝึกถมดำเนี่ยคุณก็แค่ตีช่องมานะครับเป็นตารางเนี่ยจะเป็นยังไงก็ได้ยาวเล็กใหญ่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วแต่คุณเนี่ยแล้วคุณก็แค่ถมดำนะครับคุณก็วนไปเลยแต่การถมดำเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่ามันจะฝึกเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ ฝึกเทคนิคกับความรู้สึกเทคนิคยังไงนะครับเทคนิคการใช้หน้าเข็มนะครับอันนี้คือถ้าสมมติว่าคุณใช้หน้าเข็มไม่เป็นนะครับการถมดำคุณเนี่ยจะช้านะครับแล้วคุณต้องย้ำหลายรอบนะครับคือหน้าเข็มเนี่ยมันส่วนใหญ่ที่เราใช้นะครับจะมีข้างเข็มนะครับแล้วก็หน้าเข็มนะครับแล้วก็การบิดเข็มยังไงดีอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับนี่คือเข็มเนาะ อันนี้จะเป็น M1 นะครับเวลาเราใช้หน้าเข็มเนี่ยคือเราจะลักษณะนี้นะครับนี่เราจะไถขึ้นอย่างนี้นะครับนี่คือการใช้หน้าเข็มนะครับข้างเข็มเป็นไงนะครับข้างเข็มคืออย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือข้างเข็มนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับคือการบิดอย่างนี้ครับทำองศาอย่างนี้ครับแล้วก็ไถอย่างนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ได้มันจะต่างกันนะครับเวลาคุณใช้หน้าเข็มเนี่ยคุณสังเกตดูเข็มเนี่ยมันจะมีความห่างกันอยู่นะครับเวลาคุณเอาหน้าเข็มปัดเนี่ยคือร่องระหว่างเข็มเนี่ยมันกว้างนะครับพอร่องระหว่างเข็มมันกว้างเนี่ยมันก็จะเต็มช้านะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้ข้างเข็มเนี่ยมันจะเต็มไวหน่อยเพราะว่าร่องมันมีอยู่ร่องเดียวแล้วคุณก็เนี่ยทับไปมันก็เต็มแต่ประเด็นคือมันจะมีรอยได้ง่ายนะครับแล้วก็มันไม่ควรเอาไปใช้พื้นที่ใหญ่ๆเนาะมันใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ยโอเคกำลังดีนะครับแต่อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือคุณเขาเรียกว่าบิดเข็มหน่อยอ่ะเหมือนสมมตินี่หน้าเข็มใช่ไหมคุณบิดหน่อยครับประมาณ45องศาหรือใช้มาเฉียงอย่างเงี้ยพอมาเฉียงนี้เวลาคุณทำเนี่ยหน้าเข็มนะครับปกติมันอย่างนี้เนาะปกติมันอย่างนี้ใช่ไหมพอคุณบิดปุ๊บหน้าเข็มเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรมันจะชิดกันอ่ะมันจะพยายามปิดรอยเข็มให้กันมันจะเต็มง่ายกว่านะครับนี่คือผมสอนไปเลยนะครับคือการใช้หน้าเข็มนะมันคือตัวเทคนิคนั่นแหละเทคนิคการใช้เข็มเนี่ยเพราะว่าเข็มส่วนใหญ่มันเข็มแพรหรือว่าการปัดเงาอะไรพวกนี้คือมันจะใช้หน้าเข็มประมาณ3อย่างนี้เป็นหลักนะครับดังนั้นคุณก็ควรจะไปหัดนะครับพยายามหัดลองใช้หน้าเข็มดูนะครับสมมติหน้าเข็มคุณก็เนี่ยลองหมุนไถไปดูนะครับหรือใช้ข้างเข็มนะครับเนี่ยข้างเข็มมันก็จะแคบหน่อยนะครับมันก็จะต้องถี่หน่อยนะครับหรือว่าหัน45องศานะครับเนี่ย45องศาลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสมมติคุณใช้หน้าเข็มนะสมมติปัดเข้าหากล้องนะครับปัดอย่างนี้นะฟึบเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่นะครับหน้าเข็มเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ข้างเข็มก็มีอยู่นะครับแต่สมมติว่าคุณหันอย่างเงี้ยเนี่ยหันแบบนี้นะครับแล้วก็ปัดอันนี้ให้จินตนาการตามนะครับปัดทิศทางไปหากล้องนะครับคุณสังเกตว่าร่องเข็มมันจะไม่เห็นนะครับอันนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหมที่มันเป็นร่องเนี่ยข้างๆก็เห็นชัดเลยนะครับแต่ถ้าสมมติคุณเนี่ยบิดอย่างเงี้ยบิดอย่างนี้นะครับร่องเข็มมันจะแคบลงนะครับแล้วงานคุณจะเต็มไวเนาะอันนี้คือเรื่องของเทคนิคนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับความรู้สึกในการถมดำเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับคือเวลาสมมุติว่าคุณหัดถมดำเนาะคุณพยายามจับเขาเรียกว่าอะไรจับความรู้สึกนะครับเวลาคุณถมไปเนี่ยสมมุติว่าผมนะเป็นคนถมไปช้าๆนะช้าๆนะครับถมไปช้าๆเนี่ยถมไปละสมมติว่าผมเป็นคนถมช้าๆนะครับแล้วมันดำเกือบสนิทเลยเนี่ยแล้วมันเหลือแค่ที่มันไม่ดำนิดเดียวเนี่ยแล้วผมวกกลับมาเก็บเนี่ยแล้วมันดำไปหมดเลยเนี่ยดำจนแบบว่าดำสนิทแล้วเนี่ยแล้วผมเช็ดดูเนี่ยไม่ต้องย้ำแล้วเนี่ยอันเนี้ยคุณจำความรู้สึกนี้ไว้นะครับแล้วคุณก็นำไปใช้นะครับเพราะว่าผมต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเวลาคุณไปอัดสีนะครับหรือถมดำเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการวนมือของคุณเนี่ยในการไปรอบหนึ่งเนี่ยมันทิ้งเขาเรียกว่าระยะห่างของเข็มหรือเขาเรียกว่าอะไรความแน่นของสีเนี่ยมันแค่ไหนนะครับถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้เนี่ยคุณแปลว่าอะไรครับคุณก็ต้องย้ำหลายรอบนะครับกว่ามันจะเต็มนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าผมเนี่ยปกติผมบนถมดำเนี่ยแค่3 รอบก็เต็มแล้วเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับมันหมายถึงว่าคุณเนี่ยจับความรู้สึกของการถมดำได้นะครับเพราะว่าผมต้องบอกกันว่ามันไม่ใช่แค่การถมดำนะครับที่แบบเอาถมให้ดำแล้วก็จบนะครับไม่ใช่นะครับผมต้องบอกกันว่าการฝึกเนี่ยฝึกเรื่องเทคนิคแล้วนะครับหมายถึงการใช้หน้าเข็มแล้วเนี่ยเราต้องฝึกจังหวะมือนะครับความรู้สึกที่เวลาเข็มมันลงไปเนี่ยแล้วเราวนนะครับวนรอบหนึ่งดำหรือยังนะครับหรือเราต้องกลับมาวนอีกรอบหนึ่งคือเราต้องรู้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้เนี่ยแล้วคุณไปสักหนังคนเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันจะด่างนะครับเพราะผมก็เคยประสบกับตัวเองนะครับตอนที่ถมดำหนังคนครั้งแรกนะครับคือเราก็แบบว่าเราไม่ได้สัมผัสเราไม่ได้จับเขาเรียกว่าอะไรจับจุดจับจังหวะเราได้นะครับตอนนั้นผมก็ถมดำเลยผมก็เนี่ยปั่นไวๆนะครับปั่นไวๆนะครับแต่สิ่งที่เกิดตอนนั้นนะครับคือไฟเครื่องมันช้านะครับไฟมันต่ำประเด็นคือมันไม่แน่นนะครับดังนั้นผมต้องกลับมาซ้ำหลายรอบนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำนะครับคือถ้าคุณไปดูช่างเก่งๆนะครับถมสีถมดำเนี่ยคุณสังเกตดูเลยเขาวนนะครับเขาวน2-3 รอบแน่นแล้วเขาก็เช็ดนะครับเช็ดตอนที่เขาเช็ดดูเนี่ยคุณสังเกตเลยดูว่ามันจะแน่นดำสนิทเลยนะครับคือมันจะไม่เหมือนกับช่างที่หัดใหม่นะครับวนไปแล้วก็พอมาเช็ดดูแล้วเนี่ยมันไม่แน่นนะครับอันนี้คือมันข้อแตกต่างนะครับสำหรับคนที่เขาเป็นอยู่แล้วนะครับเขาเป็นมืออาชีพเนาะคือเขาเนี่ยวนไปนะครับเขาไม่ต้องเช็ดนะครับเขาก็รู้แล้วว่ามันไม่เต็มนะครับต่อให้หมึกมันจะเลอะท่วมหน้าก็ตามนะครับก็จะกลับมาวนอีกรอบหนึ่งนะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรทำประกันไว้นะครับก็คือวนสัก3 รอบแล้วเขาก็เช็ดนะครับเขาเช็ดทีเดียวปุ๊บเขารู้เลยว่ายังไงก็แน่นนะครับอันนี้คือสิ่งที่การถมดำเนี่ยเวลาคุณฝึกเนี่ยคุณควรจะฝึกให้ถึงระดับนี้นะครับในตัวเทคนิคการใช้หน้าเข็มนะครับหน้าเข็มข้างเข็มการบิด45 องศาแล้วก็ปัดนะครับหรือการวนเนี่ยอันนี้คือคุณต้องทำให้ได้นะครับคือไม่จำเป็นต้องทำได้ในการฝึกครั้งแรกนะครับคุณค่อยๆทำไปนะครับถ้าสมมติตอนนี้ทำไม่ได้นะครับคุณก็เว้นไว้หน่อยนะครับเว้นระยะเอาไว้แล้วก็ค่อยกลับมาฝึกก็ได้นะครับเพราะว่าการฝึกบางทีมันอาจจะเครียดเกินไปนะครับโอเคนะครับพอสมมุติว่าคุณถมดำเสร็จแล้วถมดำเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับถ้าจะสักแค่ตีตารางมาแล้วนะครับแล้วก็แค่ถมให้มันดำเนี่ยผมบอกเลยผมทำอยู่ในห้องเนี่ยผมจะวนไป10 รอบก็ไม่มีใครรู้ถูกต้องปะล่ะอันนั้นคือมันเปล่าประโยชน์นะครับถ้าคุณจะทำอย่างนั้นนะถ้าคุณจะเอาแค่ถมดำแล้วก็เอาแค่นั้นก็คือมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับต่อตัวคุณเองนะครับดังนั้นคุณควรจะฝึกนะครับจับสัมผัสให้ได้นะครับว่าคุณวนไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันแน่นแค่ไหนนะครับแล้วคุณก็ควรกลับมานะครับกลับมาวนอีกรอบหนึ่งหรือว่าอีกกี่รอบนะครับทำให้มันรู้มือตัวเองนะครับว่ามือตัวเองเนี่ยการวนครั้งหนึ่งมันแน่นแค่ไหนนะครับจับจังหวะให้ดีนะครับแล้วจับให้แม่นพยายามจับให้แม่นเนาะคราวนี้นะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคเนาะแล้วก็ความรู้สึกนะครับต่อมานะครับการฝึกต่อไปนะครับอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่ฝึกยากที่สุดนะครับอันนี้ผมจะพูดพร้อมๆกันเลยนะครับการฝึกต่อไปเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนการฝึกต่อไปนะครับมันจะเป็นการฝึกวิบนะครับการฝึกวิบกับการปัดเงาเนี่ยผมจะพูดรวมเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกันเลยมันเหมือนกันยังไงนะครับการวิบเนี่ยคือคุณใช้เข็ม RL นะครับ RL นะครับอันนี้คือความเข้าใจทั่วไปนะครับการวิบคือใช้ RL นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นการปัดเงาส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น RS นะครับ M1 นะครับแล้วก็ RM นะครับเนี่ย3 เบอร์นี้นะครับจะเป็นการปัดเงาอันนี้คือความเข้าใจทั่วไปพื้นฐานนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกเนี้ยคือไม่ว่าจะวิบหรือการปัดเงาเนี่ยมันใช้เหมือนกันนะครับอย่างแรกคือใช้ข้อมือนะครับในการปัดนะครับในการปัดเงาผมเคยสอนแล้วนะครับก็คือปัดเป็นลูกตุ้มนะครับเนี่ยปัดเป็นลูกตุ้มนะครับในการวิบก็เหมือนกันนะครับการวิบเนี่ยเราเปลี่ยนจากพวกเนี่ย3 ชนิดอันนี้นะครับเป็น RL เนาะเป็นเข็มที่มันดอทนะครับแล้วก็ใช้การปัดแบบลูกตุ้มเหมือนกันนะครับเราจะทำแบบลูกตุ้มนะครับแล้วก็เราจะสานนะครับ RL เนี่ยจะใช้การสานเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติคุณปัดเนี่ยแค่ปัดขึ้นอย่างเดียวนะครับ
มันไม่มีทางที่จะเต็มให้คุณนะครับ IL เนี่ยมันเต็มยากมากนะครับดังนั้นคุณต้องสานนะครับคุณต้องเปลี่ยนทิศทางมันนะครับคุณต้องสานไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้นะครับในเทคนิคนี้นะครับในการฝึกนี้นะครับก็คือการปัดนะครับการปัดเงานั่นเองคือในการปัดเงานะในเนี้ยสิ่งที่เราจะเน้นนะครับเราอย่างแรกเลยนะครับคือน้ำหนักมือนะครับอันนี้ผมจะเขียนไว้เลยนะครับอันนี้อย่างที่สองนะครับความแม่นยำนะครับแบบฝึกหัดอันเนี้ยมันจะฝึกความแม่นยำเยอะกว่าไออันข้างบนนะครับไอสองอย่างข้างบนนะครับการเดินเซตหรือถมดำเนี่ยอันเนี้ยคุณต้องแม่นกว่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าสมมติคุณฝึกวิปเนี่ยถ้าสมมติว่ามือคุณเนี่ยมันไม่แม่นนะครับคุณก็จะวิปเลยนะครับสมมุติว่ากรอบมันอยู่แค่นี้นะครับสมมติคุณไม่แม่นเนี่ยมันก็จะเลยขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วขอบมันก็จะเบลอนะครับดังนั้นคุณต้องฝึกความแม่นยำนะครับในครั้งนี้เนาะซึ่งการฝึกอันเนี้ยมันไม่ได้ยากนะครับเราจะทำไปพร้อมกันนะครับสิ่งที่เราจะฝึกคือเราจะตีตารางขึ้นมานะครับ2 อันนะครับอันแรกคือวิปนะครับอันนี้คือปัดเงาเนาะในการปัดเงาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าให้คุณนำเทคนิคในการถมดำมาใช้นะครับเทคนิคการใช้หน้าเข็มนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับไม่ใช่ตัวอย่างการปัดนะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ผมทำไว้เนี่ยครับอันนี้จะเป็นการวิปนะครับอันนี้จะเป็นการปัดเงาเนาะอันนี้ผมสาธิตให้ลูกศิษย์ผมดูนะครับก็คือถ้าเป็นการวิปเนี่ยคุณก็ตีตารางอย่างเงี้ยหรือไม่ต้องตีก็ได้นะครับอย่างผมไม่ได้ตีนะครับผมกะเอาแล้วคุณก็ปัดขึ้นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับคุณจะปัดลงก็ได้หรือจะปัดทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นการปัดเงานะครับก็ปัดแบบลูกตุ้มนะครับหรือจะไถอะไรก็แล้วแต่นะครับคือแต่สิ่งที่เราควรจะระวังนะครับก็คือเราต้องควบคุมมือควบคุมเข็มนะครับเน้นควบคุมเน้นความแม่นยำนะครับแล้วก็น้ำหนักมือนะครับน้ำหนักมือเนี่ยจะทำให้งานคุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันสมูทนะครับถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่าเป็นคนน้ำหนักมือเดียวเลยเป็นคนมือหนักอย่างเดียวหรือมือเบาอย่างเดียวเนี่ยคือคุณจะขาดน้ำหนักไปนะครับถ้ามือเบาคุณจะขาดน้ำหนักเข้มถ้ามือหนักนะครับคุณจะขาดน้ำหนักจางนะครับดังนั้นคุณต้องทำให้เป็นครับปรับตัวนะครับพยายามใช้น้ำหนักมือที่มันหลากหลายนะครับแล้วก็พยายามเขาเรียกอะไรพยายามสังเกตนะครับว่าทำยังไงนะครับให้มันเต็มไว้นะก็คือการสานเนาะคุณจะสานทิศทางไหนล่ะคุณจะปัดขึ้นปุ๊บคุณจะสานแนวนอนเลยไหมหรือว่าคุณจะปัดแล้วคุณจะสานแนวทะแยงนะครับแบบไหนมันจะถนัดกว่านะครับอันนี้คุณก็ต้องฝึกนะครับแล้วถ้าสมมติว่าคุณทำแบบนี้แล้วนะครับคราวนี้คุณต้องมาขึ้นเป็นรูปทรงแล้วนะครับรูปทรงที่ผมจะให้ทำตลอดนะครับก็คือวงกลมเนาะนี่คือตัวอย่างนะครับวงกลมเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้นะครับถ้าคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยคือผมบอกเลยนะว่าเวลาคุณไปขึ้นงานจริงนะครับหมายถึงว่าจากเนี้ยคุณจะไปขึ้นเป็นรูปทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับคือคุณจะทำงานง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าคุณผ่านการฝึกมาแล้วไงคุณได้ทั้งอะไรการควบคุมมือความแม่นยำนะครับความรู้สึกนะครับตัวเทคนิคก็ได้ไปแล้วนะครับพอคุณไปขึ้นงานปุ๊บคุณจะทำได้ง่ายนะครับกว่าคนที่อยู่ๆก็เอาผ้ามาแปะแล้วก็มาหัดสักเลยนะครับคือมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันเราก็โยนอะไรไม่รู้ให้เขาฝึกเลยครับซึ่งปกติคือมันต้องถ้าคุณมีลำดับการฝึกเนี่ยคุณจะฝึกได้ง่ายนะครับโดยการทำเนี่ยคุณก็ต้องไปศึกษาการแบ่งเงานะครับแบ่งเงาการผสมเฉดนะครับซึ่งผมทำไว้แล้วเนาะจะกี่เฉดก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณอยากให้มันง่ายคุณก็แบ่งเยอะหน่อยอาจจะ3-4เฉด5เฉดว่าไปนะครับหรือถ้าอยากจะแบบว่าโหดๆหน่อยก็อาจจะเฉดเดียวกับน้ำเปล่าแก้วหนึ่งนะครับก็ใช้เขาเรียกอะไรน้ำหนักมือนะครับในการช่วยในการทำเงาเองนะครับเพราะว่าจริงๆฝาเดียวก็ทำเงาให้นุ่มได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะเนี่ย
ในการฝึกนะครับ ฝึกรอบสุดท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณทำรูปทรงวงกลมเนี่ยแล้วมันกลมแล้วก็มันนวลแบบนี้ได้นะครับ ถือว่าจบแล้วมิชชั่นคอมพลีทนะครับก็คือคุณจะไปหัดสักอย่างอื่นได้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นสรุปแล้วกันนะครับ การเดินเส้นเนาะก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือหักเดินเส้นนะครับ ลากเป็นเส้นตรงเส้นนอนนะครับทะแยงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือสักติดต้องทำให้มันติดนะครับ เพราะว่าถ้าสักไม่ติดต่อให้คุณไปฝึกอย่างอื่นนะครับ ถ้าคุณไปสักคนนะครับ มันก็ไม่ติดอยู่ดีครับดังนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยในการสักนะครับโฟกัสกับการสักติดไม่ติดนะครับ ถ้าสักติดแล้วคุณสบายใจได้เลยเวลาคุณไปถมดำปัดเงาเนี่ยคือมันจะทำได้ง่ายนะครับ คือคุณรู้ความลึกแล้วว่าสักแค่นี้มันติดแล้วนะครับ ส่วนการฝึกนะครับก็เนี่ยผมแนะนำนะครับเป็น RS นะครับยากหน่อยนะครับแต่ว่าอร่อยแน่ถ้าสมมติคุณฝึกได้แล้วนะครับ IL นี่หมูไปเลยนะครับ ส่วนการฝึกก็เนี่ยคุณก็ทำเป็นเส้นเหมือนที่ผมบอกไปคราวนี้ก็เป็นการถมดำนะครับ การถมดำเนี่ยที่เราเน้นนะครับ เทคนิคการใช้หน้าเข็มเนาะหน้าเข็มเนี่ยเวลาคุณปัดหรือคุณบิดนะครับ หรือใช้ข้างเข็มปัดนะครับ ไปลองดูนะครับ ไปลองทำดูนะครับว่าลักษณะที่มันได้เนี่ยมันเหมือนที่ผมพูดไหมคุณต้องไปลองทดลองเองนะครับ ผมไม่มีให้คุณดูหรอกคุณไปลองเองนะครับ คุณจะได้รู้นะครับ คุณจะได้ฝึกไปเลยนะครับ แล้วก็พยายามจับจังหวะความรู้สึกนะครับ การวนเนี่ยถ้าคุณจับได้แล้วเนี่ยเวลาคุณไปปัดเงาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณควรจะเขาเรียกว่าอะไรควรจะทำให้มือมันเฉยแค่ไหนนะครับ สมมุติว่าคุณปัดเงาเนี่ยถ้าคุณปัดอย่างเงี้ยคือน้ำหนักมันจะไม่มีอ่อนเข้มนะครับในการปัดอย่างเงี้ยมันจะเป็นน้ำหนักคล้ายๆกันนะเป็นน้ำหนักเพลนเดียวกันนะครับเท่าก็เท่านะครับแต่สมมติว่าคุณแบบว่าทำมือให้มันช้านะครับแล้วก็ลากไวนะสมมติว่าคุณปัดในครั้งหนึ่งเนี่ยสมมติแค่ปัดขึ้นอย่างเดียวนะครับปัดเนี่ยตอนลงเข็มปุ๊บช้านะครับแล้วก็ค่อยๆไวขึ้นเนี่ยคือมันเป็นการใช้น้ำหนักมือเนาะใช้ความรู้สึกนะครับเวลาเข็มมันโดนผิวเนี่ยสังเกตดูถ้าสมมุติคุณจับความรู้สึกที่เข็มมันตึกสับผิวได้นะครับสับทีเนี่ยแล้วคุณก็รีบปัดไปนะครับคุณจะสังเกตได้ว่ามันจะความแน่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีเข้มแล้วก็ไปอ่อนนะครับอันนี้ลองไปสังเกตดูนะครับเวลาคุณถมดำเสร็จแล้วคุณไปปัดเงาเนาะอันนี้แต่ว่าคุณต้องจับความรู้สึกให้ได้ก่อนนะครับตัวเทคนิคเนาะก็3อย่างนะครับหน้าเข็มแล้วก็ความรู้สึกต่อไปนะครับเป็นการวิบนะครับการวิบกับการปัดเงาเนาะซึ่งมันใช้เทคนิคเดียวกันนะครับแต่การวิบเนี่ยจะช้ากว่าการวิบช้ากว่าการวิบเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องปัดมืออย่างเดียวคุณสามารถใช้การจุดได้กรณีที่งานคุณมันเล็กมากประมาณเหรียญบาทนะสมมติว่าคุณต้องทำดวงตาเล็กเล็กอยู่ในเหรียญบาทคุณก็ใช้การจุดคุณไม่ต้องปัดก็ได้นะครับเพราะมันปัดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเล็กนิดเดียวคุณจะปัดยังไงให้มันแม่นคุณก็จุดเลยจุดก็แน่นอนแม่น100%นะครับคุณก็คงไม่จุดเบี้ยวหรอกมั้งแล้วคราวนี้ก็เป็นการปัดเงานะครับการปัดเงาเนี่ยมันจะฝึกน้ำหนักมือนะครับเป็นหลักนะครับคือช่วงแรกๆเนี่ยมันจะด่างมันจะอะไรไม่ต้องสนใจนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับปัดไปเรื่อยๆปัดไปเรื่อยๆนะครับปัดจนกว่ามันจะนุ่มนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าสมมุติว่ามันยากเกินไปนะครับก็ฝึกวิบก่อนนะครับเพราะถ้าว่าคุณทำวิบได้นะครับอย่างลำดับการฝึกเนี่ยอันแรกผมให้ทำวิบอยู่แล้วเนาะถ้าสมมติคุณมาลองปัดเงาแล้วยังไม่ได้คุณก็ลองกลับไปวิบก่อนนะครับวิบให้มันสวยก่อนนะครับให้ค่าน้ำหนักมันได้นะครับพอคุณมาทำเข็มแพรเนี่ยผมต้องบอกว่ามันคือเทคนิคเดียวกันแค่เปลี่ยนเข็มถ้าคุณวิบเข็ม RL ได้เข็มแพรคุณก็ทำได้ไม่ยากนะครับแค่อาจจะต้องอยู่ที่ควบคุมหน้าเข็มอะไรพวกนี้การลงเข็มจังหวะมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า RL เนี่ยคุณจะลงยังไงก็ได้นะครับเพราะว่ารอยเข็มมันไม่ค่อยมีมันไม่มีเลยรอยเข็มมันจะมีแค่ทิศทางนะครับถ้าสมมติคุณทำทิศทางมันซ้ำๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นทิศทางที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับสมมติว่าคุณปัดขึ้นไปเนี่ยคือมันจะเป็นทิศทางเลยว่าคุณปัดขึ้นไปนะครับถ้าคุณไม่สานนะครับไม่สานทิศทางเนี่ยยังไงก็จะเห็นนะครับ
ยังไงคุณก็จะเห็นทิศทางที่มันปัดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าคุณสานมันก็จะไม่เห็นนะมันก็จะเนียนไปเลยเขาจะไม่เห็นรอยเข็มไม่เห็นทิศทางเข็มนะครับแต่การปัดเงาเนี่ยก็เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าคุณปัดขึ้นไปอย่างเดียวเนี่ยถ้าคุณปัดนุ่มมันก็ไม่มีหรอกครับแต่สมมุติว่าคุณปัดไม่นุ่มเนี่ยคุณใช้หน้าเข็มปัดเนี่ยอันนี้มันจะเกิดช่องว่างเนาะช่องว่างมันเยอะมันจะเกิดทิศทางนะครับพอเกิดทิศทางปุ๊บเขาเรียกอะไรมันก็จะงานมันก็ดูไม่นุ่มอ่ะบางจุดนะครับบางจุดบางครั้งนะครับอันนี้ก็ไปตัดสินใจดูนะครับถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้มันนุ่มคุณก็ใช้น้ำหนักมือนะครับปัดให้มันนุ่มเนาะนี่ตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ครับเนี่ยสองอันเนี้ยคุณก็กำหนดแสงเลยแล้วก็แบ่งเงานะครับอันนี้คือผมพยายามทำ2แบบนะครับแบบนี้คือมันจะมีรีเฟกอยู่ข้างล่างนะครับอันเนี้ยรีเฟกจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้คุณลองไปศึกษาดูนะครับโดยคลิปเนี้ยก็จบประมาณนี้นะครับลำดับการฝึกแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ลำดับพวกนี้ผมก็สอนให้ลูกศิษย์ผมฝึกแบบนี้นะครับคือไอ้ที่ผมมาสอนเนี่ยผมไม่ได้กักสักอย่างนะครับก็คือคุณเอาไปฝึกได้นะครับเอาไปฝึกตามได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะไปฝึกยังไงก็แล้วแต่พยายามจำนะครับจำว่าเราฝึกเพื่ออะไรนะครับฝึกไปทำไมนะครับไม่ใช่แค่ว่าสักแต่เดินเส้นนะครับเดินอย่างเดียวเลยเต็มแผ่นแล้วนะครับก็ไม่ไปฝึกอย่างอื่นสักทีนะครับคือมันเปล่าประโยชน์ทำมันเสียเวลานะครับถ้าคุณเดินเส้นแล้วโอเคมันตรงมันติดแล้วอ่ะแค่เส้น2เส้นเนี่ยคุณก็ควรไปฝึกถมดำนะครับวิบปัดเงาทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่ามันจะได้มีทักษะที่หลากหลายนะครับคือถ้าสมมุติคุณเดินเส้นไม่ได้นะครับสมมุติคือเดินยังไงมันก็ไม่ตรงอ่ะมันสั่นอ่ะคือมันก็ไม่ได้มีปัญหากับการสักนะครับเพราะว่าเหมือนที่ผมพูดไปต้นคลิปนะคืองานสักมันไม่ได้มีแค่งานเดินเส้นนะครับหรือไม่ได้มีแค่งานวิบนะครับหรือไม่ได้มีแค่งานปัดเงานะครับถ้าคุณเก่งอย่างไหนอย่างหนึ่งเนี่ยคุณก็สามารถไปทำงานได้นะครับแต่ถ้าสมมติคุณเก่งเยอะเนี่ยมิติในงานของคุณก็จะมีเยอะนะครับคืองานคุณจะน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างเนาะที่เราต้องฝึกพื้นฐานให้หมดนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแชร์ไม่ได้ก็กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ